หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยการทดสอบช้างและฝางก็มาถึงหุบเขาเขียวขจีที่ไม่โดนอิทธิพลของน้ำแข็งจากยุคน้ำแข็งแต่ต้องพืชพันธุ์อันเขียวชอและลำธารใสราวกับคริสตัลเป็นสถานที่ปลอดภัยจากโลกอันโหดร้ายที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังในที่พักอันอบอุ่นแห่งนี้พวกเขาผ่อนคลายและเล่นสนุกเฉลิมฉลองชัยชนะและสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพที่ไม่มีวันแตกหัก